แบบนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนเลยใช่เพราะเราไม่มีสตางค์ซื้อเนี่ยคงแพงมากสินะอย่าไปสนใจเลยว่าแพงหรือไม่แพงแบ่งกันกินนะถ้าไม่พอฉันจะไปเอามาให้อีกที่บ้านนะยังมีอีกเยอะดีเอามาอีกก็ดีนะอร่อยจริงๆด้วยใช่อร่อยจริงอร่อยแตงโมรู้สึกดีใจและมีความสุขที่เห็นเด็กชาวไร่กินขนมที่เธอเอามาให้อย่างอร่อยและแตงโมก็ขอตัวกลับฉันกลับบ้านก่อนนะจะเอาอีกไหมจะเอามาให้อีกโอ้ยพอแล้วล่ะเป็นไงแค่นี้ก็ขอบใจมากแล้วที่เธอเอาขนมอร่อยๆมาให้เรา